ครับกับการเดินทางครั้งใหม่กับเรียลิตี้ที่จะตามหาบัดดี้เคมีใหม่ๆกับเกมสุดฮาภารกิจสุดท้าทายใน Buddy Boy Project ถอดดาว เดินแบบที่ Harbin International Fashion Show 2026 ถามจริงๆ ย้ายโลไปย้ายโลมาอย่างนี้เหลือเวลา10 นาทีทันเหรอ 7 คน คิดดีๆนะ ทั้งคู่เชิญมากับผมเลยครับ ไปครับเดี๋ยวขึ้นไปบนศาลาก่อนเลยโอเคสวัสดีบัตตี้บอยนินบัตตี้บอยบีทำไมถึงมายืนตรงนี้ได้ คิดว่าผมได้มาเป็นผู้นำของกลุ่มก็รู้สึกว่าทำหน้าที่ของหัวหน้ากลุ่มได้ไม่ดีพอครับผมก็เลยอยากแสดงความรับผิดชอบออกมายืนตรงนี้ครับผม บีทำไมมาอยู่ที่นี่ เอาจริงๆก็แค่รู้สึกว่าอยากลองเข้าห้องดำดูครับอยากได้รับรู้ความรู้สึกทั้งหมดที่มารายการเนี้ยครับ เพื่อนโหวตหรือโหวตตัวเอง คนที่ได้ออกมาจริงๆจะเป็นน้องอายุ15กับ22ที่เขาเหลือ2คนสุดท้ายก็เลยรู้สึกว่าเขาไม่ยังอาจจะยังไม่พร้อมที่จะรับอะไรตรงนี้ไม่มีใครอยากออกแล้วที่ลึกๆอะด้วยส่วนตัวเองแล้วอะอยากรู้ว่าเข้าไปแล้วมันเป็นยังไงด้วย แล้วก็คิดว่าน้องก็ยังอาจจะไม่รู้สิคิดแทนเนาะอาจจะคิดว่าแบบเขาอาจจะยังไม่สามารถที่จะรับในความกดดันตรงนี้ได้ ก็เลยเอาตัวเองออกไป ทำไมถึงต้องเสนอตัวออก แล้วทำไมไม่สู้ สู้ครับผม มั่นใจเหรอสู้ ครับ อย่ามาทดสอบระบบที่นี่นะ ถ้าคิดว่าตัวเองไม่ดีพอ ไม่ต้องทำเป็นคนดี อยากเข้าบ้านเลยดีกว่า วันนี้จะมีแค่1 คนที่จะต้องออกจากบ้าน ฉันจะดูซิเธอ2 คนจะต่อสู้เพื่อตัวเองไหมเธอจะให้เหตุผลยังไง ที่จะให้ตัวเองอยู่ที่นี่ ในบ้าน BDB House ต่อไป ในสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ในการถ่ายรูปในทุกๆอย่าง ผมไม่ใช่คนวางแผนระบบไม่ใช่คนทำอะไรเลย ผมเป็นแค่คนในทีม ซึ่งผมยังไม่ได้แสดงความสามารถของผมออกมา เหตุผล108 ในกลุ่มเธอ ใครแย่ที่สุด ไม่ชางก็ภูมิ เพราะอะไรเขาถึงแย่ที่สุด ภูมิเป็นหัวหน้ากลุ่ม และภูมิแทบจะไม่ได้จัดการอะไรในระบบเลย ว่าจะต้องคนไหนถ่ายอะไรยังไง หรือว่าเอาความโดดเด่นของใครออกมา อีกคนชางก็เป็นน้องเลยไม่ค่อยได้ออกความคิดเห็นอะไรเท่าไหร่ แสดงว่าคนที่แย่ที่สุด2 คนในกลุ่มเธอไม่ใช่เธอถูกต้องใช่ไหม ครับ ถ้าฉันต้องเลือกพวกเขาเธอยินดีไหม ก็ยินดีครับ ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะตอนนั้น เราก็ได้แต่ดูห่างๆ ไม่ได้เห็นอะไร งั้นถามบัดดี้บอยนิน ครับ เหตุผลอะไรที่ควรจะต้องอยู่ต่อบ้านหลังนี้ ครั้งนี้ผมได้มาเป็นผู้นำครั้งแรก ซึ่งอาจทำให้ผมแบบวางแผนได้ไม่ดี แล้วก็จัดการอะไรไม่ได้ไม่ดีเลยครับทำให้ผมทำออกมาได้ไม่ดีครับ ถ้ารู้ว่าตัวเองไม่มีศักยภาพมาเป็นหัวหน้าทำไม ในกลุ่มใครแย่ที่สุด ผมกับน้องเจฟฟี่ครับ ถ้าเป็นเธอกับเจฟฟี่เธอควรคิดว่าเธอหรือเจฟฟี่ควรจะอยู่ หรือใครควรจะออก คือจริงๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะคือในกลุ่มผมก็คิดว่าผมทำอะไรไม่ได้นะส่วนใหญ่ก็เป็นพี่ๆเนี่ยแหละที่จะเป็นคนรับผิดชอบให้กับพวกผมอย่างแบบพวกซันนี่หรือแบบพี่ยูจีนอะไรเงี้ยก็แบบทำอะไรไม่ได้ส่วนใหญ่พี่ๆเขาก็แบบเสียสละเป็นผู้เสียสละมากกว่าอะไรเงี้ยถ้าเกิดเราไปเสนอตัวสุดท้ายพี่เขาก็อาจจะแบบไม่ได้แบบให้เราเป็นคนออกไป เพราะว่าเขาก็เชื่อว่าเราทำดีที่สุดครับผม ตอบ น่าจะเป็น ผมครับพี่โอ ดังนั้น เธอคือคนด้อย เธอออกไปซะตามฉันมา จริงๆ เรื่องนี้มันสอนอะไรเกี่ยวกับการใช้ชีวิตได้เยอะเลยนะครับ เหมือนแบบเราทำอะไรอย่างนี้เนาะ โดยที่เราก็ไม่ได้รู้ว่าผลตัดสินสุดท้ายมันออกมา มันจะเป็นยังไง มันจะหนักมากน้อยแค่ไหนนั่นเหมือนการเราใช้ชีวิตเนาะ ถ้าเกิดว่าเราแบบทำอะไรในสถานการณ์นั้นๆไปวันๆ โดยที่เราแบบไม่ได้ตั้งใจทำมันให้เต็มที่ แล้วเราไม่มีโอกาสได้ทำมันอีกแล้ว ไม่ว่าจะในกรณีใดก็ตามไม่ว่าเราจะยังแบบอยู่ แต่ไม่ได้ทำมันอีกแล้ว หรือว่าเราทำมันครั้งสุดท้ายแล้วเราไม่ได้อยู่ตรงนี้อีกแล้ว มันก็น่าเสียดายที่เราไม่ได้ทำมันให้เต็มที่เหมือนที่ผมเสียดายแทนนินเหมือนกัน วันนี้ฉันพาเพื่อนเธอ ไม่ได้มาคืนนะ แต่มาลาเพื่อนเธอซะ ตอนที่เห็นคนออกจากรายการจริงๆอ่ะทุกคนแบบจากที่ขำๆแบบตึงเงียบกันหมดผมนั่งกัดฟังจริงเหรอแบบออกจริงเหรอแล้วไอ้นีนก็ร้องไห้ออกมาแล้วแบบเฮ้ยใช่เหรอทุกคนอึ้งกันหมดตัวผมเองก็อึ้ง รู้ว่ามันเป็นช่วงเวลาสั้นๆแต่แบบผมไม่เคยได้เจอแบบมาเที่ยวกับเพื่อนเยอะขนาดนี้ แล้วก็พี่ๆทุกคน
แม่งโคตรใจดีเลย แต่ผมอาจจะทำได้ไม่ดีเองก็รอดูพวกมึงทุกคนได้ดาวอยู่เหมือนกันนะสู้ๆ ดังนั้นแพ้ก็ต้องกลับไป พร้อมจะกลับบ้านหรือยัง ส่งสร้อยดาวคืนมา แล้วมากับฉัน กลับไป อยากจะบอกพี่นินว่าอย่าคิดว่าตัวเองไม่มีค่าครับอย่าคิดว่าตัวเองแบบไม่ได้เก่งพอซึ่งผมเชื่อว่าพี่นินก็ทำดีมากๆแล้วพี่นินเขาแบบเป็นพี่ที่ดีเลยครับมีอะไรคอยคุยด้วยตลอดคอยแบบแก้ปัญหาร่วมกันอยู่ตลอดไม่ใช่แบบหนีปัญหาผมอยากจะบอกพี่นินว่าอยากให้พี่นินเชื่อแล้วก็สู้เชื่อมั่นในตัวเองต่อไปครับ มันเห็นเลยว่าเวลาไม่นานก็จริงแต่ว่าแม้กระทั่งบ้านโมโจเองก็มีนะที่จะแบบเฮ้ยแบบมันเห็นเลยว่าเขารู้สึกอะว่าแบบจะไปไหนแบบมันเกิดมิตรภาพมาตั้งแต่แบบวันแรกๆแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบมันมีมวลความแบบงงด้วยว่าจริงหรอปนแบบก็เศร้าๆแบบต้องไปแล้วหรอแบบต้องแยกกันแล้วหรออะไรเงี้ยแต่ก็ตามเกมโอเคผมคิดว่าผมไม่ได้โกรธใครนะครับหรือว่าแบบไม่ได้แบบคิดว่าใครผิดเลย ผมแค่รู้สึกว่าเรามามองตัวเองเราก็ควรทำได้ดีกว่านี้จริงๆแล้วเราก็ได้บทเรียนเยอะแหละในวันนี้ ทุกคนครับ เดี๋ยวเราไปต่อกัน รู้ว่าอารมณ์ไม่ได้หรอกชาเลนจ์ต่อไป เดี๋ยวเราจะแบ่งเป็น2ทีมครับเพราะว่าเรา20คนพอดี เดี๋ยวไปแข่งเกมกันเพราะฉะนั้น เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ใส่ชุดกีฬามาเจอกันครับไม่ว่าเรื่องราวที่ผ่านมามันจะเจ็บปวดแค่ไหนนะครับแต่ยังไงเนี่ยนะครับเราก็ต้องยินดีกับผู้ชนะยินดีด้วยนะครับทีมน้องภูครับคุณจะได้สมาชิกเพิ่มของเก่าเรามี7คนถูกต้องไหมคุณมีสิทธิ์เลือกครับอีก3คนเพื่อเข้าทีมคุณครับและอีกทีมจะเป็นที่เหลือจะเป็นฝั่งตรงข้ามทันทีคนที่1ที่คุณจะเลือกคือใครครับ ผมได้รับคำแนะนำมาจากพีเตอร์ครับ ครับ เราเลือกจากหน่วยการครับ ครับผม ว่า เป็นใคร ก็คือภูมิครับภูมิ ภูมิไปทางนี้เลยครับ พวกพี่ๆเขาน่าจะรู้อยู่แล้วว่าผมเคยเป็นนักบอลครับพวกพี่ปีเตอร์อะไรอย่างงี้น่าจะพอทราบอยู่แล้วครับก็เลยดึงผมเข้าไปร่วมทีมครับผม และคนที่2ที่จะเลือกเข้าทีมนั่นก็คือ ช้างครับ ช้างครับและคนสุดท้ายครับ เลือกพีทครับ พีทครับ พีทครับสวัสดีครับพีท เขาก็เลือกผมมาเป็นอันดับสุดท้ายรองจากภูแล้วก็ช้าง ก็ผมแค่รู้สึกว่าดวงผมซวยตลอดเจออยู่ทีมไหนก็คือแพ้ตลอดผมก็เลยโอเค อันนี้เป็นกีฬาที่เราแบบถนัดมากที่สุดด้วยก็เลย คิดว่าน่าจะชนะ นี่คือทั้ง2ทีมนะที่จะแข่งขันกัน แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเป็นชาเลนจ์อะไร แต่ที่สำคัญครับที่ปรึกษารุ่นพี่เอาเป็นคนเดิมแล้วกันพี่เจมส์ดูแลทีมเก่าเลยแน่นอนครับพี่เจงั้นฝากดูแลอีกทีมด้วยครับเชญครับไปเลยพี่จ๊อบให้คุณเป็นกรรมการแล้วกัน แล้วอธิบายด้วยครับว่าชาเลนจ์ต่อไปคือชาเลนจ์อะไรฝากด้วย ครับชาเลนจ์นี้เนี่ยชาเลนจ์นี้มีชื่อว่าฟุตบอลฟุตใจครับผมกติกาก็คือเราจะแบ่งทีมเป็น2ทีมทีมละ10คนนะครับเราจะลงทีมละ5คนและอีกเข้า5คนจะเป็นตัวสำรองทีมไหนที่ทำคะแนนได้มากที่สุดจะเป็นฝ่ายชนะไปผู้ชนะเนี่ยจะได้ดาวทั้งหมดคนละ2ดวงนะครับและพิเศษก็คือผู้ที่ทำประตูได้จะได้เพิ่มประตูละ1ดวงกี่ประตูก็ได้ อย่างนี้ไม่ต้องมีกองหลังแล้วมั้ง ไม่รู้สมมติยิง7ประตูก็บวก7ดาวสำหรับคนคนนั้นคนเดียวไม่ต้องแบ่งใคร โอเค งั้นแยกไปวางแผนได้เลยครับ เดี๋ยวทีมงานเซตติ้งฉากนิดนึง บอกว่าถ้าไม่กังวลเรื่องโกลเล่น5คนไปเลยเตะ5คนไปเลยแต่ถ้าโกลก็เล่นคนหนึ่งแล้วก็เป็น4ยืน4คน2-2แต่ถ้าเล่น5ก็คือ2-1-2เอามา3 2 1จิ้มคุณกรรมการครับ ครับผม ผมมีปัญหาฮะในฐานะผู้ดูเนี่ย ยังไงครับ
ผมมองว่า2ฝั่งเนี่ยใส่เสื้อกันแบบเนี่ยดูดิโทนดำขาวอะไรเหมือนกันหมดเลย แยกไม่ออกอะครับว่าทีมไหนเป็นทีมไหนคนดูไม่รู้เรื่องครับ ครับผม ทำไงดีฮะ อาจจะต้องมีสักทีมถอดเสื้อครับเป็นแปรบอลเข้าโกแค่แปรคนเดียว ก็คือเหมือนดวล1 ต่อ 1ถ้าฝั่งนี้ชนะถ้าฝั่งนี้แปรเข้า เหมือนจุดโทษอะ ฝั่งนี้เข้าก็เสมอก็เอาคนถัดไปมาแปร โอเค แต่ถ้ามีคนใดคนหนึ่งพลาดก็ซัดเดนเดสเลยอีกคนแปรเข้าอีกคนหนึ่งจะได้เลือกว่าจะถอดหรือไม่ถอด คนแรกครับ ได้เลยครับถอดแล้วไป ไปแรก ลูกนี้เข้าเพื่อเสมอนะฮะแต่ถ้าไม่เข้าก็คือทีมแรกจะได้สิทธิ์ ครับ เลือกว่าจะถอดเสื้อหรือใส่เสื้อโอเคปะ โอเคครับ ทีมกินไก่ถอดเสื้อถอดเลย พี่ว่าแล้วว่ามึงยิงดีๆสิอะไร ครับผลก็ออกมาแล้วนะครับ แปรนี่วืดถากเสาไปนะฮะนั้นทีมฝั่งนี้นะครับต้องเป็นฝ่ายถอดเสื้อนะครับถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฟังสัญญาณนะครับถ้าได้ยินเสียงนกหวีดแล้วก็ถอดได้เลยครับผม let's go โอ้ย เขาแผนไว้แล้วแผนไว้ได้แต่เดี๋ยวมันมีประชุมก่อนที่จะเริ่มโปรเจกต์กันแผนไว้แล้วว่าถอดแน่แมตช์นี้ได้ถอดสมใจถอดเสื้อกับทะเลโชว์ให้เด็กมันดูไปว่าแบบใครเป็นแดดดี้ของจริง ผมเข้าใจว่าแบบการปั้นซิกแพคขนมปัง6 7 8 ก้อนของเฮียเนี่ยมันลำบากคือมาแบบแล้วทาน้ำมันเปล่าตัวมันแผลบลงสนามแบบสู้แดดเวอร์นะตรงนั้นน่ะคือผมอยู่500 เมตรมองไปตรงชายหาดเห็นพี่จ๊อบแล้วสะท้อนแสงปุ๊บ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  โดนน้องอีกทีเขาจะตายแล้วแล้วเรามีเพิ่มขนาดโอ้เห็นตัวไหมเสื้อกลับไปด้วยเป้เอาตัวเปลี่ยนตัวดีเจไหวปะดีเจเอาไหมดีเจลงไหมเสร็จปึ้งเราก็อุ้มเขามาเพราะว่ามันจังหวะมันใช่ก็แบบไปนอนอยู่นั้นทำอะไรก็อุ้มได้น้องตัวแค่เนี้ยก็ฮิวมาว่าเดี๋ยวเขาจะได้แข่งกันต่ออะไรยังไงมันเจ็บมากเลยครับเหมือนแบบทั้งเจ็บทั้งจุกทั้งแบบปวดหัวโอ้โหหน้าแดงมากตอนนั้นเหมือนแบบรู้สึกเหมือนเลือดจะออกด้วยแต่เช็คแล้วไม่ไม่ออกครับเรียบร้อยระหว่างผมเนี่ยนะครับสนุกนะครับแต่ว่าเตะผิดฝั่งเท้าครับเตะข้างหน้าแล้วเลยเล็บฉีกครับเลือดออกนิดนึงครับเสียดายนิดนึงอยากเล่นอีกแป๊บนึงครับเป็นยังไงบ้างทุกคนนักกีฬาทั้งหลายโอ้โห เยี่ยมครับ เป็นไงครับโอ้สุดยอดคุณเก่งกันมากเลยนะผลเป็นยังไงบ้างเนี่ยเมื่อกี้ 2-0 ครับ 2-0ทีมไหนเป็นฝ่ายชนะเนี่ย ทีมกินหมูฮะ กินหมูครับ นี่ครับหัวหน้าทีมครับ แสดงว่าสมาชิกของทีมกินหมูทั้ง10คนเนี่ยรับใบดวงดาวคนละ2 ดวงและแน่นอนนะเมื่อกี้บอกว่า2-0แสดงว่ามีผู้ทำประตู2 คนถูกเปล่า ถูกต้องครับ ใครบ้างฮะยกมือหน่อย ไม่ไหนครับ แบบนี้ชางกับภูมินะฮะรับไปอีกคนละ1 ดวง ก็ชาเลนจ์ฟุตบอลฟุตใจนะครับ ก็สนุกมากครับเป็นชาเลนจ์ที่สนุกมากคือผมเป็นคนเล่นฟุตบอลอยู่แล้วเป็นคนเล่นอยู่แล้วเล่นเป็นหลักเป็นกีฬาหลักที่เล่น ก็ได้มาเล่นกับเพื่อนๆใหม่หลายๆคนก็สนุกดีครับ อย่างช้างนี่ก็ถือว่าครองบอลดีครับ ส่วนพี่พีทก็จวดจ้าครับจี๊ดเร็วครับแข็งแกร่งครับผม ก็ผมคิดอยู่แล้วว่าชนะชัวร์เพราะว่าหลายๆคนก็แบบเป็นนักฟุตบอลมาก่อนด้วยครับผมแล้วก็เล่นกันแบบนิดหน่อยก็เคมีก็เข้าขากันละง่ายเลย นี่คือของรางวัลกับชาเลนจ์ในครั้งนี้ครับซึ่งแน่นอนว่าชาเลนจ์นี้สนุกสนานได้ออกกำลังกายกัน
ส่วนคืนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปอาบน้ำแต่งตัวกันอีกสักหน่อยแล้วเดี๋ยวกลับมาคืนนี้เรามีไนท์ปาร์ตี้ครับอ้อทำหน้าต้องเศร้าปะโถเดี๋ยวมีของรางวัลให้ละกันส่วนของรางวัลของผู้แพ้นะครับรับไปเลยความชุ่มฉ่ำลุยใช่ทีมที่แพ้ก็คือเขาล็อกเป้าไว้เลยว่าเฮ้ยจะต้องจับทีมที่แพ้สักคนนึงโยนลงทะเลแล้วผมก็โอเคใครดีคุยกันสักพักหวยไม่ตกที่พี่เยียพอปุ๊บลงโทษปุ๊บพี่เยียรู้ตัวพี่เยียกับพี่บีวิ่งออกกูออกก่อนเลยพี่บีวิ่งเข้านี่รอดพี่เยียวิ่งไปฝั่งนู้นผมโอเคเดี๋ยวผมตามผมแบบฟิตอยู่แล้วตามปุ๊บเรียบร้อยผมก็เอาโอเคอยากเล่นน้ำด้วยก็เลยโดดทับเลยลงน้ำด้วยกันครับสนุกดีดูแลน้องอย่างดีทำให้ทุกอย่างแล้วก่อนหน้านี้ผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จผมมาโคตรหล่อเลยกูมาช้าสุดด้วยมึงทำกับกูแบบนี้ อันนี้อะไรอ่ะ แต่นี่คืออินโนซามอินโนซามช่วยเรื่องอะไรเขาบอกว่าถอดเนี่ยช่วยย่อยคือถ้าสมมติว่าคุณรู้สึกแน่นท้องจุกเสียดเนี่ยเวลากินเราเยอะๆเนี่ยอาหารไม่ย่อยเนี่ยนี่กินง่ายอร่อยด้วยไนท์ปาร์ตี้ครับ ทุกคนเป็นยังไงบ้างครับนี่คือคืนสุดท้ายที่เราจะได้อยู่ด้วยกันแล้วนะทุกคนเหล่าบัดดี้บอยครับเป็นยังไงบ้างตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้รู้สึกว่าแบบมีใครอยากพูดอะไรไหม อย่าบอกว่าเรามาจากโมโจมาจากสตาร์เตอร์เลย นี่ ว่าจริงๆแล้วตอนนี้เราคือเพื่อนกันแล้วนะต้องบอกว่ามันยากมากเลยนะเว้ยที่จะใช้เวลาแบบเพียงแค่3 วันแล้วไม่จะสนิทกันขนาดนี้ต้องบอกว่าขอบคุณทุกคนมากเลยดีกว่าเพราะแบบทุกคนให้ความร่วมมือกับทุกกิจกรรมเลยไม่มีแบบแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเอางี้จริงๆเรารวมค่ายกันเลยมั้ยให้เจ้าข้าวหอมไปไหนแล้วพรุ่งนี้สนุกกว่านี้แน่นอนก็พรุ่งนี้ก็เต็มที่กันอีกวันหนึ่งแล้วหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นใครจะได้ดราม่าดราน้อยโอ้โหไม่เกี่ยวนี่เพราะทุกอย่างไม่อยู่ที่ใจตั้งแต่วันแรกจนถึงตอนนี้มีอะไรที่รู้สึกเปลี่ยนไปบ้างไหม ความสัมพันธ์นะครับวันแรกเนี่ยเจอกันเนี่ยผมรู้สึกว่าตึงกันหมดนะจริงเหรอใช่เพราะว่าเราไม่ได้รู้จักกันมาก่อนแต่ว่าผ่านมา2 วันเนี่ยสนิทกันหมดได้เหมือนแบบได้เพื่อนใหม่มาตั้งอีกแบบ21 คนใช่รวมพี่ๆอีก4 คน25แล้วแจ๋วเลยนะใช่ครับเหมือนทุกคนสนิทขึ้นเยอะมากๆเลยครับขนาดแค่ผ่านมาวัน2 วันเองแล้วก็วันที่บรีฟฟิ้งคือทุกคนเงียบเลยครับวันนี้คือคุยกันได้ตลกทะเลาะกันได้ครับมีต่อเลย มีต่อเลยมีต่อหรืออยากพรีเซนต์ก็ได้นะอยากจะพรีเซนต์ใครก็ได้เราสนิทนะแต่ว่ารู้สึกว่ายังไม่ได้เห็นเรายังไม่ได้เห็นตัวตนแท้ๆของเขาเลยอะไรเงี้ยจริงๆผมรู้สึกว่าผมคุยกับนัทน้อยที่สุดในบรรดาพูดเลยนัทกับโอโซนคุยน้อยสุดใช่แต่ว่าโอโซนเมื่อกี้พูดไปแล้วนัทคุยน้อยสุดครับกินข้าวก็ยังเนี่ยกินแล้วครับเฮ้ยพิซซ่าจังหวะที่แบบเขาเปิดประตูมาปุ๊บเห็นพี่โอเดินมาแล้วก็นีนคือแบบว่าโอ้โหใจชื้นมากเพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งครับที่แบบว่ายกมือถามตอนกลางวงเลยว่าแบบมันมีพอจะมีช้อยอื่นไหมแบบว่าโหวตดาวเก็บดาวอะไรให้น้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่มีแต่ตอนแรกคิดว่าแบบน้องกลับบ้านแล้วจริงๆเพราะว่าไม่ได้เจอกันตั้งแต่เตะฟุตบอลแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าจะนานเกินไปพีทก็บอกว่าเสื้อผ้าก็เก็บไปหมดแล้วนะพี่แบบแล้วก็พี่อีกคนหนึ่งทีมงานอีก1 คนก็หายไปซึ่งเขาเป็นคนว่าคนนี้แหละพากลับกรุงเทพครับก็ดีใจที่เขากลับมาก็คือตอนแรกก็งงว่าคิดว่าเขาให้ออกจากบ้านนี้สุดท้ายมารู้ว่าให้ออกจากบ้านนี้ไปซื้อพิซซ่าที่เลยปากซอยไป20 กว่าโลแล้วก็กลับมาพิซซ่า20 ถาดแบกกลับมาอย่างนี้แล้วก็ขนมอีกครับฉันไล่เข้าไปเนี่ยไล่เข้าไปซื้อพิซซ่าให้พวกเธอทานเนี่ยเอามาคืนแล้วเรียนเชิญปาร์ตี้กันเต็มที่เอาแจกเลยทั้งนั้นอ่ะส่งอะไรหนึ่งส่งต่อให้ส่งแล้วอ่ะอันนี้ยังไม่เอานี่กินลงเลยเหรอส่งไปเลยครับเสียแรงที่คุณร้องไห้ไอ้เจ๊มาร้องไห้เนี่ยแนะ
นอกจากที่เราจะมีแบบว่าพิซซ่ามากินเป็นปาร์ตี้ตอนค่ำคืนแบบเนี้ยเดี๋ยวจะมีสิ่งหนึ่งที่จะเป็นกิจกรรมที่แบบว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยเลือกเขาเรียกว่าเบสบัดดี้เขียนใส่กระดาษ แล้วก็บอกความในใจว่าทำไมถึงเลือกคนคนนี้ เพราะอะไรหมดแล้วหลังกาก้าเราไม่ไหวแล้วกาก้าเราไม่ไหวแล้วทีมงานนะสตาฟอะไรเนี่ย ปวดท้องปวดยันหลังเลย โอเคครับ เนี่ยมันปวดท้องจังหวะ มาแล้วรถมาแล้ว ระวังโต๊ะค่ะระวังโต๊ะ เคยเหตุการณ์ไม่คาดคิดกับน้องชานะพี่ คือหลังจากน้องเตะบอลเสร็จอะคือผมได้ยินแผ่วๆมาว่าเหมือนน้องปวดท้อง แล้วพอเราเริ่มถ่ายกันตอนที่ปาร์ตี้ชุดนอนเนี่ยครับ คือน้องเริ่มปวดท้องไม่ไหวคือเหงื่อออกหน้าซีดแล้วก็แบบคืออากาศมันร้อนแต่น้องสั่นเนี่ยครับน้องหนาวก็เลยให้น้องเข้าไปพักแต่เหมือนอาการน้องไม่ไหวจริงก็เลยต้องเรียกรถโรงพยาบาลมารับครับทุกคนใจหายพี่แบบคือผมตรงๆว่าผมไม่ชอบเสียงรถโรงพยาบาลเลยเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันจริงก็ไม่น่ามีใครชอบพี่เสียงรถโรงพยาบาลเพราะว่ามันทำให้รู้สึกว่าเราใจหายแล้วก็ทำให้ต้องเกิดกับน้องเราหรือว่าแบบเพราะว่าน้องชานิสัยดีมากพี่ผมรู้จักน้องแต่วันแรกที่เขาไปนัดประชุมกันก็เห็นว่าตอนนี้ถึงมือหมอแล้วก็ขอให้น้องปลอดภัยครับแต่ภาวนาให้น้องไม่เป็นไรมากก็พอครับ เขาไม่มีคุณหมอมารับเรียบร้อยแล้วแต่ว่าภารกิจของเราเนี่ยยังดำเนินต่อไปงั้นปีเตอร์คนแรกเปิดเลยไปคนอื่นกินได้ปกติเลยนะ enjoy enjoyติ้งค่ะ มาครับผมจริงๆให้เลือกบัดดี้หนึ่งคนนี้ยากมากเลยนะเพราะว่าทุกคนก็มีข้อดีของตัวเองที่เราไปเขียนนี่อยู่ในมือนี่แล้วครับกับเบสบัดดี้เพื่อที่ดีที่สุดสำหรับ2 วัน 2 คืนที่ผ่านมาตรงนี้ครับผมโดยที่เขาบอกว่าคนที่โดนโหวตเบสบัดดี้เยอะที่สุดนะครับจะได้5 ดาวแบ่งเพื่อนได้ไหมได้แบ่งได้ด้วยถ้าอย่างนั้นเนี่ยคนที่เป็นเบสเฟนจิตใจดีอาจจะอยากจะแบ่งปันให้ใครบางคนบ้างถ้าอย่างนั้นเรามาลองดูกันเลยไหมฮะว่าใครจะเป็นเบสเฟนผ่านชื่อให้ด้วยว่าเป็นใครเดี๋ยวให้เขามาอ่านเองยูจีนเชิญยูจีนนะเชิญเลยครับยูจีนเพราะพี่คือคนแรกที่ผมกล้าคุยด้วยแถมทำงานสายเดียวกันน้องฉับ พวกเราทั้งโต๊ะรู้เลย หันไปหาคนคนเดียว ยูจีนจับอีก1 คนเฮ้ยมีคนโหวตวะมีคนเดียวแหละน่าจะเป็นนามแฝงนะฮะเขาเขียนว่าอะไรเสียงหัวเราะ BDB แปลว่าอะไรอ่ะ เหมือนเป็นเสียงหัวเราะให้กับบัดดี้บอยจริงมันของดีนี่มันสายธรรมชาติโชคดีนะนี่มันสายธรรมชาติพี่บีก็พี่บีเป็นพี่ที่คอยช่วยเหลืออะไรหลาย ๆ อย่างครับ บางอย่างผมไม่ค่อยรู้เรื่องก็ได้ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วก็ได้นอนเต็นท์ด้วยกันกูรู้มึงไม่ค่อยใบ้เลยแน่นอนเต็นท์ด้วยกันอย่างนั้นนะอีกอีกก็เลยคิดสกปรกเราไม่มีอินเสิร์ตให้ดูไม่มีนะครับไม่มีแผ่นไหนเขียน ก็เลยคิดว่าต้องเป็นพี่บีครับคนอื่นเขาบอกผมไม่ได้อาบน้ำผมไม่ได้ดีอันนั้นมึงดูภาพจำกูจะออกไปยังไงทีนี้ไม่เหลืออะไรแล้วน้องเนนพี่บีไม่มีสบู่ทุกคนเราเขียนเหรอไปขอสบู่เหรอที่ถึงขั้นเขียนโพสต์อิทไปถึงเขาขอสบู่ เดี๋ยวพออันนี้พวกนี้ออกไปอ่ะทุกคนแม่งมองผมสกปรกมาความจริง5 วะคุยกันถูกคอนิสัยดีชอบอะไรคล้ายๆกันน่าจะเป็นคนแบบว่าพูดน้อยเนาะ ทำให้กล้าหาญที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเล่าประสบการณ์ที่จะทำให้ผมไปถึงเป้าหมายได้ และยังคอยดูแลผมในระหว่างที่ทำกิจกรรมร่วมกันเสมอขอบคุณครับ อยากให้น้องเติบโตในวงการดีๆสู้ๆขอบคุณครับ
มาใบสุดท้ายแล้วเปิดเลยเอาไหนลองอ่านซิว่าเป็นใครก็เล่นเหมือนนะเฟลอาคาซาครับไม่ต้องเดาเลยนะ น้องเจฟฟี่นี่ได้ทั้งหมดกี่คะแนนครับกี่โหวต4 โหวตมีอะไรจะพูดกับ4 คนที่โหวตเราและทุกคนในนี้ก็กลางเลยมั่นใจอยากทำอะไรทำขอบคุณมากๆครับก็ผมก็อยากจะรู้จักกับทุกคนครับแล้วก็ขอบคุณนะครับที่โหวตให้กับผมก็ไม่คิดหรอกว่าจะมีคนแบบสนใจผมอะไรอย่างนี้เพราะว่าส่วนใหญ่ผมโฟกัสที่การเข้าหาพี่ๆมากกว่าเพราะว่าในโน้ตที่เขาเขียนออกมามันชัดเจนมากมันแบบฟูลฟิลมากจริงๆฮะในแต่ละโน้ตที่เขียนแบบสร้างเสียงหัวเราะเป็นน้องที่ดีคอยบูสต์เพื่อน energy เพื่อนมันเป็นแบบโพสิทีฟหมดเลยครับผมกล้าเป็นตัวของตัวเองเลยครับเพราะผมรู้สึกว่าพอผมไม่ได้เป็นตัวของตัวเองแล้วหรือว่าผมต้องพยายามที่จะแบบประดิษฐ์อะไรบางอย่างจะรู้สึกว่าไม่ธรรมชาติเหมือนเราต้องคิดอยู่ตลอดเวลาจนทำให้เราบางครั้งเราไม่มี awareness ในการแบบกับกิจกรรมต่างๆซึ่งมี1 อย่างที่เจฟฟี่สามารถทำได้จะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะเมื่อกี้เราพอทราบแล้วเห็นไหมว่าทุกคนมีดาวเท่านี้นะเราไม่ทวนให้แล้วนะเจฟฟี่อยากจะแบ่งดาวเนี้ย5 ดาวนี้ให้ใครหรือเปล่าหรือว่าอยากจะเก็บไว้เองได้หมดเลยนะจะกี่ดาวก็ได้แต่ทำได้แค่ตอนนี้เท่านั้นนะเลิกนี้ทำให้อีกไม่ได้แล้วมอบใช่ไหมครับผมตัดสินใจที่จะมอบครับจะมอบทั้งหมดกี่ดาวและกี่คนครับ5 ดาว 2 ดาวมอบ2 ดาวกี่คนครับ5 คนตกเลขปะเนี่ย5 ดาวมอบ2 ดาวครับแล้วจะมอบกี่คนครับมอบให้พี่ปูคนแรกครับผมอยากจะแบ่งอย่างน้อยสักผมก็เตรียมไว้สัก2 ดวงนี่แหละครับเตรียมไว้สัก2 ดวงแบ่งให้แบบกับคนที่ผมไว้ใจแล้วก็สนิทด้วยคนแรกที่เราเลือกคือพี่ฟุกครับทำไมถึงพี่ฟุกเขาเหมือนเขาเข้าใจผมครับเขาเข้าใจผมในทุกๆเรื่องเขาคอยที่จะด้วยความที่เขาเป็นพี่ผมเขาก็มีประสบการณ์มากมายเราก็สามารถแชร์กันได้งั้นคนที่จะมอบดาวให้อีก1 คนคือพี่พอฮะเช็คตัวเองเลยครับใครรู้ตัวว่าตัวเองคิดว่าตัวเองมีดาวน้อยสุดตอนนี้1 ดาวถูกไหมเพราะไม่มีใครมี0 ดาวเนาะเพราะงั้นใครที่1 ดาวยกมือขึ้นมาครับงั้นแสดงว่าน้องๆ3 คนนะครับคืนนี้ต้องไปสร้างประสบการณ์ดีๆกับการแบบว่านอนในบรรยากาศท้องฟ้าแจ่มใสนอนเต็นท์ทั้ง3 คนเลยครับโอ้เสียใจด้วยนะเสียใจด้วยแล้ววันนี้เขาบอกว่าเราต้องนอนกัน3 คนใน1 เต็นท์ที่เบียดมากๆครับน่าจะไม่รอดนะครับพรุ่งนี้อาจจะตื่นปวดหน่อยเราจะนอนยังไงให้ได้3 คนครับเพราะว่าที่มันอาจจะแคบไปหน่อยแต่ผมก็เคยพูดไปแล้วว่าอยากนอนแล้วก็ได้นอนจริงๆด้วยครับเรียบร้อยครับผมน้อง3 คนสู้ๆนะเดี๋ยวพี่เขาจัดที่นอนให้ถ้าเกิดว่าไม่เป็นเดี๋ยวทีมงานสอนกางเต็นท์นะทุกคนนะเพราะงั้นอย่าเพิ่งไปไหนนะครับส่วนคนอื่นพักผ่อนตามอัธยาศัยครับวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มีศึกหนักรออยู่เย้ตุกกระตักทั้งหมดเลยพี่เลี้ยงดูใหม่สิพี่จะพักตั้งนานแล้วทวนบทกันหน่อยเจ็บปวดแอบเจ็บปวด